เราได้มีโอกาสพูดคุยกับรองศาสตราจารย์ดร.ปณิธานวัฒนายากรนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงและการต่างประเทศเปิดเผยกับทีมข่าวท็อปนิวส์ไว้อย่างน่าสนใจลองไปฟังบางช่วงบางตอนที่อาจารย์วิเคราะห์เรื่องนี้ให้ฟังนะครับจากเหตุการณ์นี้เราต้องยอมรับความจริงว่าฝ่ายต่อต้านทหารเมียนมาอยู่ในประเทศไทยเยอะมากและเป็นฝ่ายให้ข่าวนะครับที่เข้มข้นนะครับในเชิงรุกนะครับคำว่าแตกนี่ก็คงจะเป็นการมองจากกลุ่มเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นสื่อไทยได้รับข้อมูลตรงนี้ก็อาจจะไปขยายผลนะครับแล้วก็ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงก็โดนท้วงติงมาอย่างที่เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยกะเหรี่ยงสหภาพกะเหรี่ยงแห่งชาติเนี่ยนะครับหรือว่ากะเหรี่ยงKNUเนี่ยซึ่งมีกองกำลังปีกที่ติดอาวุธก็คือกะเหรี่ยง KNLA เนี่ยคุมพื้นที่อยู่แล้วแล้วก็ได้แบ่งปันผลประโยชน์กับทหารเมียนมามานานแล้วนะครับเป็นพื้นที่หนึ่งในพื้นที่ที่ทำเงินมหาศาลคล้ายๆกับที่รัฐชานสเตทนะครับตรงนี้เขาได้แบ่งปันผลประโยชน์แล้วการแบ่งปันผลประโยชน์ในลึกลงไปถึงขั้นมีกองกำลังอาสานะครับลาดตระเวนชายแดนอย่างเช่นของกลุ่มหม่องชิดตูซึ่งตอนนี้ก็ไม่ได้อยู่ในอำนาจแต่ว่ามีผู้ช่วยมาปฏิบัติการแทนช่วยลาดตระเวนแทนกลุ่มกะเหรี่ยง DKBA ด้วยซ้ำโทษกลุ่มกะเหรี่ยง KNU ด้วยซ้ำ DKBA กะเหรี่ยงพุทธนะครับซึ่งแยกตัวออกไปแล้วนะครับก็ตรงนี้เราได้เห็นถึงการเจรจาผลประโยชน์ที่ลงตัวมานานหลายปีมากนะครับเป็นพื้นที่ที่กะเหรี่ยงKNU ยึดมาจากกะเหรี่ยงพุทธกะเหรี่ยงกลุ่มอื่นแล้วก็มาทำข้อตกลงกับทหารเมียนมาแบ่งปันผลประโยชน์ตามแนวชายแดนเรื่องด่านเรื่องสวยหรือไม่เนี่ยนะครับเรื่องเหล่านี้นะครับธุรกิจสีเทาเต็มไปหมดมีคนค้าขายที่เป็นต่างด้าวต่างชาติเป็นหมื่นๆคนในพื้นที่เหล่านี้ตามแนวชายแดนไม่ว่าจะเป็นของไทยนะครับเมียนมาจีนเมียนมาอินเดียเมียนมามีผลประโยชน์แบบนี้เต็มไปหมดนะครับแล้วก็ยังมีกองกำลังอาสาสมัครช่วยลาดตระเวนดูแลคุ้มกันการเข้าออกแล้วก็เป็นแบบนี้ทุกพรมแดนนะครับแต่ตอนนี้สถานการณ์เปลี่ยนไปก็คือกลุ่มกองกำลังหลายกลุ่มที่ตกลงกับทหารเมียนมาบอกว่าไม่ขอแบ่งผลประโยชน์แล้วนะครับจะขอทำเองแล้วก็การพูดคุยกันในรอบ 2-3 คืนที่ผ่านมาตัวเลขก็เห็นแล้วก็เข้าใจได้ว่าขอทำเอง 100% แม้แต่ 90% 10% ก็ไม่เอานะครับตัวเลขสุดท้ายที่เสนอกัน90-10ก็ไม่เอาคือช่วงที่มาในฐานที่แตกก็คือ375นี้หลังจากนั้นก็มีการเจรจาคุยกันต่อรองกันถึงได้ไม่มีการลบไงครับเพราะมีการและระหว่างเจรจาก็ขอให้เจ้าหน้าที่ที่ด่านคงอยู่ดำเนินการไปก่อนด่านก็ไม่ได้ปิดไงครับเพราะฉะนั้นการดำเนินการเหล่านี้เพราะผลประโยชน์ก็ต้องเดินคนก็ต้องเข้าออกใช่ไหมครับระหว่างเดินนี้ก็เจรจาแล้วก็เตรียมกำลังการเตรียมกำลังก็คือว่ากองกำลังลาดตระเวนตามแนวชายแดนเนี่ยก็แปรพักบอกทางทหารเมียนมาว่าต่อไปนี้ไม่ลาดตระเวนให้แล้วแต่จะลาดตระเวนให้ทหารกะเหรี่ยงKNUแทนแต่บางส่วนก็ไม่เอาบอกว่าไม่เอาก็จะขอกลับไปอยู่กับทหารเมียนมาซึ่งอยู่ไกลออกไปอีกอันนี้จะเป็นเชื้อให้อาจจะมีการโต้กลับนะครับบรรดา 2-3,000 คนที่ไหลไปอยู่กับกลุ่มหม่องชิดตูนะครับก็อาจจะไปอยู่กับทหารเมียนมาอีกก็ได้นะครับแต่บางส่วนก็จะกลับมาอยู่กับทหารKNUแล้วก็ลาดตระเวนก็จะไม่ใช่ทหารKNUหรือว่าทหารKNLA นะครับที่จะลาดตระเวนจะเป็นทหารเดิมเพราะฉะนั้นกระทบกับไทยอาจจะไม่มากนะครับกองกำลังลาดตระเวนของไทยก็จะต้องจัดการคุยกับคนเหล่านี้ซึ่งก็เป็นกลุ่มเดิมเพียงแต่ว่าเปลี่ยนสัดส่วนในการแบ่งปันผลประโยชน์นะครับแล้วก็เปลี่ยนการควบคุมนะครับรัฐบาลกลางรัฐบาลทหารเมียนมาก็ถอยออกไปนะครับแต่การถอยออกไปเนี่ยเขาจะถอยแล้วจะมีการล้างแค้นจะมีการโต้กลับจะมีการทิ้งระเบิดทำลายโรงงานทำลายแหล่งเศรษฐกิจหรือไม่อันนี้จะต้องดูให้ดีเพราะว่าถ้าเขาตัดสินใจทุบหม้อข้าวตัวเองเพราะเขาคิดว่ามัน 100% เขาไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยเขาก็คงจะโจมตีกลับนะครับแล้วก็ทำลายพื้นที่เศรษฐกิจตรงนี้เพื่อไม่ให้เป็นแหล่งที่เข้มแข็งต่อกองกำลังที่เคยเซ็นสัญญายุติการรบชั่วคราวเข้าไปแล้วในบรรดา17กลุ่มหนึ่งในนั้นก็คือKNUที่ได้เซ็นสัญญาสงบศึกไปประมาณ12 ปีแล้วไม่ได้ลบกันเพราะฉะนั้นเราจะไม่เห็นการลบเมืองแตกนะครับสงครามกลางเมืองนะครับอย่างที่อีกฝ่ายต้องการเห็นอีกฝ่ายนึงก็คือฝ่ายประชาธิปไตย
ฝ่าย NUG ซึ่งเครียดแค้นแล้วก็มีเหตุผลที่จะเครียดแค้นด้วยเพราะเขาถูกแย่งอำนาจมาจากทหารเมียนมานะครับแล้วก็ตั้งรัฐบาลทหารขึ้นมาเพราะฉะนั้นการให้ข่าวว่าแพ้นะครับเสียหน้าแล้วกลับบ้านเก่าแล้วมันมีผลต่อขวัญกำลังใจของทหารเมียนมาทั้งระบบทั้งประเทศเลยอันนี้เป็นสงครามจิตวิทยาชั้นสูงนะครับการสื่อสารไม่ได้คล่องแคล่วเหมือนบ้านเราไปติดต่ออะไรมันก็ยากก็ต้องซึ่งเขาก็คงจะขอบคุณประเทศหลายประเทศที่ให้เขาใช้พื้นที่ช่วยเขาทำสงครามจิตวิทยาพวกนี้หรือไม่เนี่ยและจะเป็นประโยชน์กับประเทศนั้นๆที่เขาใช้พื้นที่หรือไม่เขาใช้พื้นที่เหล่านี้หลายประเทศนะครับรัฐบาลพัฒถิ่นก็อยู่ในประเทศตะวันตกนะครับบริษัทที่ส่งเงินให้กับส่งเสบียงให้กับประเทศเหล่านี้ก็อยู่ใน 2-3 ประเทศอาเซียนนะครับเพราะฉะนั้นเครือข่ายเราเนี่ยซับซ้อนนะครับแล้วก็เราถึงได้เห็นภาพหลายภาพซ้อนกันอยู่นะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่การซ้อนกันเนี่ยก็จะชัดขึ้นว่าขณะนี้มันจะเกิดรัฐซ้อนรัฐคู่ขนานก็คือว่ากองกำลังชนกลุ่มน้อยที่เคยตกลงกันว่าจะให้รัฐบาลทหารเมียนมารัฐบาลกลางรัฐบาลพม่าเนี่ยนะที่เราให้การยอมรับอยู่เนี่ยนะครับเป็นหน่วยงานที่ดูแลความเรียบร้อยในระบบรัฐเดี่ยวตอนนี้ไม่ใช่แล้วตอนนี้ก็จะออกไปในแนวว่าขอตั้งรัฐคู่ขนานกันไปเลยขอตั้งรัฐที่จะเตรียมพร้อมเข้าสู่การเจรจาที่ให้เป็นสหพันธรัฐอาจจะยังไม่ประกาศเป็นประเทศกะเหรี่ยงนะครับประเทศมอญประเทศคชินโดยอิสระแต่ขอเป็นรัฐอิสระไปก่อนนะครับด้วยการเก็บภาษีด้วยการจัดระบบชายแดนนะครับด้วยการเตรียมทหารไว้ให้พร้อมเพื่อเข้าสู่โต๊ะเจรจาแล้วกลับไปในกรอบเดิมว่าตกลงจะอยู่ร่วมกันเป็นยูเนียนเป็นสหพันธ์เป็นเฟเดเรชันเป็นสหรัฐพม่าหรือไม่ในรูปแบบตรงนั้นตกลงต้องอีกยาวนานว่าใครจะวางอาวุธใครจะดูแลชายแดนใครจะแบ่งภาษีจะให้รัฐบาลกลางเท่าไหร่ซึ่งในอดีตเนี่ยรัฐบาลทหารเมียนมาเคยแบ่งรับแบ่งสู้แล้วก็ออกไปในแนวว่าอาจจะไม่อยากไปตรงนั้นอยากจะให้อยู่เป็นรัฐเดียวแต่เป็นจังหวัดเป็นมณฑลเป็นภาคพระโคภาคสกายแต่ตอนนี้ผมคิดว่ามันไปจุดนั้นยากแล้วนะครับเพราะรัฐบาลทหารเมียนมาอ่อนแอลงมากการที่จะกลับไปจุดนั้นได้ก็ต้องไปตีโต้กลับยึดเอาพื้นที่ที่เสียไปแล้วกลับมาก่อนนะครับแต่ว่าการเจรจาที่จะเป็นสหพันธรัฐเป็นสหภาพเป็นสหรัฐยังคงพอทำได้อยู่ถ้าทหารเมียนมาเริ่มตั้งหลักได้ในเมืองหลวงเมืองใหญ่นะครับในกรมกรองในค่ายในสถานที่ที่เขาออกแบบไว้แล้วที่เขาจะต่อสู้แบบหลังชนฝานะครับแล้วก็เกณฑ์ทหารเข้ามาช่วยแล้วก็มีคนที่ไม่ชอบชนกลุ่มน้อยเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับรวมทั้งชนกลุ่มน้อยเองก็ไม่ได้ชอบกันกะเหรี่ยงก็แตกกันนะครับรอบสังหารกันอย่างเช่นมือขวาของนายพลโบเมียเมื่อหลาย10 ปีก่อนนะครับเลขาธิการของKNUก็น่าจะโดนรอบสังหารในเมืองไทยที่แม่สอดนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับและยิ่งคนที่อาจจะเป็นหนึ่งในคนที่ไม่ได้สร้างความเข้มแข็งและเอกภาพให้กับกองกำลังเหล่านี้แต่ว่ามีประชาชนส่วนใหญ่หนุนหลังอยู่อย่างเช่นองซานซูจีถ้าถูกปล่อยตัวมาเนี่ยนะครับชนกลุ่มน้อยก็อาจจะแตกแยกกันอีกเพราะว่ามีฝ่ายไม่เห็นด้วยแนวทางเขาค่อนข้างใช่ครับรวมทั้งอย่างเช่นวิธีการคิดต่อโรฮิงญาเป็นต้นก็ชัดเจนว่านางองซานซูจีเนี่ยมีความรักชาติมีชาตินิยมนะครับชาตินิยมของพม่าเนี่ยจะทำให้ชนกลุ่มน้อยไม่ชอบเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งจังหวะที่มีเกิดความซับซ้อนถ้าเกิดถูกปล่อยตัวออกมาเมื่อไหร่จากเหตุการณ์นี้เราได้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับอาจารย์ชี้ลงไปแบบละเอียดเลยนะท่านผู้ชมครับเรื่องของผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นที่เมียวดีเดิมทีรัฐบาลทหารเมียนมานะครับก็เข้าไปจัดการมีข้าราชการส่วนกลางเข้าไปบริหารจัดการแต่ผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นบ่อนคาสิโนนะฮะคอลเซ็นเตอร์การประกอบธุรกิจที่มันเป็นสีเทาอยู่ในพื้นที่เดิมทีเนี่ยมองชิดตูนะครับก็เป็นคนบริหารจัดการดูแลความสงบเรียบร้อยแต่ต้องปันเปอร์เซ็นต์บางส่วนเท่านั้นเองนะฮะมาให้กับทางรัฐบาลทหารเมียนมาส่วนก้อนใหญ่ๆก็เป็นพื้นที่ที่กะเหรี่ยงเขาเอาไว้แต่ล่าสุดนี่ไม่อยากจะแบ่งอยากจะเอาไว้เองจับตานะฮะว่าวันนี้ประเทศเมียนมาจะเข้าสู่สถานการณ์ที่หลายคนไม่อยากจะให้เกิดขึ้นเลยนะครับนั่นคือสงครามตัวแทนนะฮะเราเคยเห็นในพื้นที่ตะวันออกกลางเคยเห็นในพื้นที่ยูเครนนะฮะอันนั้นก็คือสงครามตัวแทนวันนี้มันจะลุกลามมาถึงเมียนมาและขยายวงหรือไม่อันนี้คือหลายฝ่ายตั้งเป็นข้อสังเกตนะครับซึ่งอาจารย์ปณิธานวัฒนายากรที่ให้สัมภาษณ์กับเรา
พูดถึงเรื่องนี้ไว้อย่างน่าสนใจด้วยนะครับเดี๋ยวลองไปฟังบางช่วงบางตอนที่อาจารย์มองว่าสถานการณ์ตรงนี้มันจะเกิดขึ้นจริงไหมและมีความเป็นไปได้มากหรือน้อยขนาดไหนครับพูดยากครับอันเนี้ยในภาพรวมว่าแค่ไหนเนี่ยแต่เราก็เห็นว่าเขามีแนวทางคล้ายคลึงกันมีการสื่อสารกันนะครับมีการเอื้อประโยชน์ให้กันอยู่ในหลายรูปแบบของตัวบุคคลฝ่ายต่างประเทศกับกลุ่มคนที่เคยเติบโตเคยอยู่ที่นั่นนะครับแล้วมันอยู่บนพื้นฐานของสงครามตัวแทนอยู่แล้วนะครับของผลประโยชน์ของมหาอำนาจในภูมิภาคอยู่แล้วของทางออกในมหาสมุทรอินเดียอยู่แล้วของท่อน้ำมันของการเติบใหญ่ของจีนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันจะไม่ยากที่จะมองว่ามหาอำนาจของสองขั้วเนี่ยนะครับทั้งสหรัฐทั้งจีนเนี่ยก็จะเข้ามาจีนนี่ชัดเจนอยู่แล้วเมื่อจีนมาสหรัฐก็มาในทุกพื้นที่อยู่แล้วมันเป็นเรื่องตามโครงสร้างของการแข่งขันโดยธรรมชาติของระบบการเมืองในปัจจุบันซึ่งเข้มข้นที่ไหนมีรัสเซียที่นั่นก็มีสหรัฐคอยไปนะครับคัดค้านคอยไปต่อต้านอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมชาติพอสมควรการค้าก็จะเป็นอย่างนั้นด้วยซึ่งจะเป็นปัญหากับเรามากนะครับแต่ว่าทางการเมืองประชาธิปไตยหรือไม่ทางการทหารฝ่ายไหนนะครับก็จะอยู่ในหลายพื้นที่มากเพราะฉะนั้นตรงนี้เจ้าของประเทศต้องระวังที่สุดเพราะว่ามหาอำนาจจะสนใจแล้วก็จะหาทางทำอะไรที่มันซับซ้อนแล้วก็ตรงนี้ไม่ใช่ระดับนี้อย่างเดียวระดับภูมิภาคก็จะเกิดอย่างเช่นเกิดขึ้นแล้วนะครับสงครามตัวแทนของอิสราเอลแล้วก็อิหร่านทั้งอิหร่านและอิสราเอลนี่มีตัวแทนที่ไปรบกันในสมรภูมิตัวแทนอย่างเช่นฮูตีอย่างเช่นซีเรียนี่เป็นพื้นที่ตัวแทนของอิหร่านแล้วก็อิสราเอลซึ่งเป็นตัวแทนของสหรัฐแล้วก็รัสเซียแล้วก็จีนอีกระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นมันจะมีหลายชั้นของ proxy war ซึ่งน่าเป็นห่วงในเมียนมามากเพราะว่าในแต่ละกลุ่มชนกลุ่มน้อยที่ถามเขามีตัวแทนของเขามีสายเชื่อมโยงทั้งตะวันตกก็มีหลายพวกนะครับอาณานิคมเก่าอังกฤษเขาก็มีการเชื่อมโยงนะครับซึ่งคนพูดถึงน้อยและอินเดียพม่าก็เคยเป็นอาณานิคมของอินเดียมาก่อนก็มีความเชื่อมโยงอีกอย่างเช่นกลุ่มที่หนีไปที่อินเดียหรือกลุ่มที่ใกล้ชิดกับอินเดียหรือบังคลาเทศนะครับเพราะฉะนั้นสงครามตัวแทนสงครามหลายรูปแบบของ17 กลุ่มเกือบ20 กลุ่มที่ติดอาวุธเนี่ยนะครับที่เซ็นสัญญาพักรบชั่วคราวกับทหารเมียนมาไปเกือบครึ่งเนี่ยก็จะกลับมาเข้มข้นอีกครับมิติในประเทศไทยตอนนี้ทางฝ่ายค้านหรือฝ่ายที่เคยต่อต้านรัฐบาลที่ผ่านมาก็มีความพยายามอยากจะให้ไทยวางตัวไปสนับสนุนกับทางกะเหรี่ยงนะเพื่อจะต่อต้านแต่วันนี้พอบทบาทมันเป็นรัฐบาลปัจจุบันทางฝ่ายค้านก็ยังเคลื่อนเรื่องนี้อยู่ในเพราะเหตุการณ์นี้ค่อนข้างจะสำคัญประเทศไทยควรจะต้องวางตัวหรือควรจะเป็นยังไงอาจารย์ในฐานะที่อาจารย์มองว่าวันนี้ไทยมันมีอยู่2 ส่วนที่ทั้งหนุนทั้งต้านหรือออกแอคชั่นรุนแรงใช่ครับสมดุลใหม่ตรงนี้ที่เราจะต้องปรับนะครับให้ดีขึ้นกว่านี้นะครับอาจจะต้องหาทางนะครับดูซิว่าเราสามารถยกระดับความช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมยกระดับนะครับบทบาทของเราในการช่วยให้เขาได้คุยกันเพื่อยุติการพักรบชั่วคราวนะครับแล้วก็อาจจะต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อกดดันให้ไปถึงวัตถุประสงค์ตรงนั้นเนี่ยทางบริหารได้หรือไม่เพราะว่าทุกฝ่ายใช้พื้นที่ของไทยเกือบทุกฝ่ายใช้พื้นที่ของไทยเป็นประโยชน์อยู่เรามีปัจจัยที่เป็นตัวหนุนช่วยเราให้เราได้บรรลุถึงวัตถุประสงค์ของเราวัตถุประสงค์ของเราคือถ้าหยุดการสู้รบไม่ได้คนก็จะไหลเข้ามาเมืองไทยและไทยก็จะถูกดึงไปนะครับโดยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งโดยมหาอำนาจฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในอนาคตและทำให้เราเสียจุดยืนเพราะการรบที่เข้มข้นขึ้นเราก็จำเป็นต้องเลือกข้างในอนาคตแต่ตอนนี้ยังไม่ถึงจุดนั้นเราก็ถ้าเราสามารถที่จะชะลอหรือว่าเปลี่ยนวิถีของการเผชิญหน้าได้เราก็ไม่จำเป็นต้องเลือกข้างเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็จะเป็นระยะเวลาของการตัดสินใจสำคัญในการยกระดับการมีส่วนร่วมของเราในรูปแบบที่ไม่เข้าไปแทรกแซงซึ่งยังพอมีช่องทำได้อยู่แต่ว่าไม่มากครับนี่นะครับก็โดยภาพรวมอาจารย์ก็มองว่าสงครามตัวแทนนี่เป็นเรื่องที่น่ากังวลใจมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ